เย่เย่เย่วันนี้เราก็ครบทีมกันแล้วนะคะ ภาวนาให้รอบนี้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี กลับมาแล้วกับการขับรถเที่ยวอเมริกา ครั้งนี้เพชรจะไปตะลุยกันที่ยูทาห์ขับรถกันตั้งแต่ลอสแอนเจลิสไปจนถึงทูซอนระยะทางยาวกว่า 2,000 กิโลเมตร เงียบจ้านี่เพราะเราซื้อไมโครโฟนมาแล้วเลอะเพชรจะแวะตามทางไม่ว่าจะเป็น Zion National Park มี Angel's Landing ที่ได้ชื่อว่าสวยที่สุดในอเมริกา Bryce Canyon Antelope และ Grand Canyon บอกเลยว่าเดินกันจนน่องปูด เขาทำได้เราก็ทำได้หรอใช่ไหมไม่รู้งงมากแม่นี่มันคืออะไรกันหัวดม และเราก็ไปตะลุยกินอาหารเม็กซิกันที่เมืองทูซอนถึงทาโก้เคสเดียชิมิชังกาใครที่อยากมาเที่ยวอเมริกาแบบเพชรตามมาได้เลยอ๋อคลิปนี้มีเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นกับเพชรด้วยดูให้จบนะอย่าเบรกกดไม่ลงตอนนี้อยู่ที่เกาหลีนะคะกำลังรอที่จะขึ้นเครื่องต่อไป LA ค่ะทริปนี้นะคะเราก็จะไปโรดทริปกันตรงบริเวณ South West ก็คือจะเป็นฝั่งตะวันตกทางด้านล่างซึ่งพอเก็บก้อนนี้ครบอะทางฝั่ง West เกือบทั้งหมดเพชรก็ไปมาเกือบครบแล้วแหละก็อาจจะเหลือด้านบนบางตรงส่วนของมอนทานาอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็เหลือกลางประเทศแล้วก็ฝั่ง East อีกบางส่วนนะคะอีกไม่ไกลเท่าไหร่นะคะก็โรดทูแบบว่าเที่ยวให้ครบทางอเมริกานะคะกลับมาที่ทริปปัจจุบันนะคะก็คือเดี๋ยวเพชรจะนั่งเครื่องไปลงที่ LA แล้วก็ขับรถไป Zion National Park นะคะไป Bryce Canyon ไป Page ไป Antelope ไป Monument Valley ไป Horseshoe Bend แล้วก็ลงมาข้างล่างไป Grand Canyon นะคะไป Sedona ไป Phoenix ค่ะแล้วก็จบที่ Tucson นะคะจะไปกินอาหารเม็กซิกันที่นั่นก็จะมีหลายๆเอพิโซดนะคะก็ฝากทุกคนติดตามกันด้วยถ้าใครอยากดูตอนเก่าๆก็ไปกดดูใน playlist ก่อนหน้านี้ได้เลยเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนใหม่โอเคเดี๋ยวขอไปจัดการธุระนู่นนี่นั่นก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวเจอกันที่ LA ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ Did you pack the flashlight, the blanket, and the map? It's a real adventure, the trail you're looking at. I'm glad you came for a while, I thought you might be bailing. We've got a fire in the tent, it's 5:30 a.m. Let's be the kids who left, get in trouble again. เอาในที่สุดก็ไม่ลืมมารับฉันนะจ๊ะเย้โดยสวัสดีค่ะถึงแล้วนู่นถึงอะไรไปนู่นBCD มื้อแรกของเราใน LA ประเทศเกาหลีสาขา2อยากกินร้านนี้ที่สุดแล้วฉันก็รอเธอเย้ thank you จ้าไปกันจ้าซุปและเกาบี้ที่อร่อยที่สุดร้านอะไรคะตอนนี้BCD ค่ะเมนูแรกมาแล้ว Spicy Raw Crab เมนูนี้ไม่เคยกินเหมือนกันแต่ว่าไมตี้ไปกินมาวันก่อนแล้วบอกว่าอร่อยก็เลยต้องมาจนเป็นปูดองมันจะเป็นปูกิมจิดองซอสกิมจิแล้วก็เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรไม่สุกอะดิบเป็นปูดิบนี่คือเครื่องเคียงนะคะเติมได้ไม่อันนี้สำหรับ2คนก็คือ1เซตเขาก็จะมีปลาให้1ตัวที่ชอบมากแล้วก็นี่หม้อข้าวหินนะคะข้าวคือค่อยๆหุงไม่ได้แบบหุงทิ้งไว้พอกินข้าวจนหมดเขาก็จะมาใส่เนื้อชาใช่แต่ว่าอย่าลองให้เขาทำเราอย่าทำเรากินอย่างเดียวอันนี้ไข่ใส่ในซุปอันนี้ชอบมากอันนี้อร่อยจริงฟิชเค้กป่ะเขาเรียกใช่นี่คือสิ่งที่ห้ามพลาดของ BCD นะคะกาวบี้ความรักใช่จัดการเลยจ้าวันนี้เราก็ครบทีมกันแล้วนะคะภาวนาให้รอบนี้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี แต่เราซื้อประกันกันแบบว่า full coverage เลยใช่ไหมใช่แม้แต่ roadside assistant เราก็มีนะคะรอบนี้เขาเรียกว่าติ๊กออปชั่นติ๊กถูกออกรัวเดี๋ยววันนี้เราจะขับรถจาก Long Beach ที่เราอยู่ตอนนี้นะคะไปที่แถว Zion ใช้เวลาประมาณ7 ชั่วโมงซึ่งปกติเขาก็จะแวะกันที่ลาสเวกัสนอนคืนนึงแต่เราไม่แวะพอตี้บอกว่าไปเลยใช่วันนี้เพชรยังเจ็ตแลกอยู่มากๆก็เดี๋ยวให้พลอยกับตี้ขับไปก่อนค่ะเย้
ายอ่ะบอกเลยว่าไม่รู้เจ็ตแลกรอบนี้มันเป็นอะไรมันแบบมันทั้งร้อนหนาวทั้งอ้วกทั้งไม่มีแรงแล้วก็หลับมาตลอดทางวันนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยกินยังกินไม่ลงเลยคนยังอยู่ดีใช่ไหมยกเว้นเราเดี๋ยวไปพักก่อนตอนนี้มาถึงเมืองเวอร์จินแล้วนะคะที่เราจะพักกันก่อนที่จะไปเที่ยวไซออนก็เดี๋ยวมาช้อปปิ้งที่วอลมาร์ทหาซื้อพวกของสดไปทำกับข้าวกันนะคะซึ่งเราแบกแบบวัตถุดิบพวกของแห้งมาจากเมืองไทยหมดเลยเพราะมันถูกกว่าทุกคนตอนนี้ก็จะมาซื้อพวกหมูเห็ดเป็ดไก่จะกินอะไรกันจ้าจะได้ทำ หรือฉันนั่งรถเข็นดี ใช่ก็ลังบอกว่าเจ๊ไปนั่งสิไข่พี่เบนต้องตอบตามก่อนนะ While I waited for the sun to shine, I was crying on my own. It was all a waste of time, all along. Something wrong when your heart is on the run. Oh yeah. ถึงที่พักแล้วค่ะทุกคนขับรถมาอย่างยาวนานโดยตี้และพลอยนะคะเฮ็ดและนัดก็คือหลับคอพับแล้ววันนี้พลอยก็จะเป็นแม่ครัวแสดงฝีมือนี่จะเป็นไข่เจียวฟองแรกที่ฉันได้กินเป็นฝีมือเธอหรือเปล่านะใช่แต่ว่าของฉันก็จะจืดๆฉันเป็นพวกไม่ค่อยปรุงเยอะนี่ปรุงหน่อยดิฉันเป็นแบบฉันเป็นพวกคลีนไงปกติกินอะไรไม่ปรุงเฮ้ยมันมีไก่ให้เอาไข่ได้ว่ะเฮ้ยเราไก่อยู่ไหนอะเฮ้ยเขามีเก็บไข่มาให้อะทุกคนเนี่ยไข่ไก่สดๆแล้วไก่อยู่ไหนไม่รู้อ่ะนี่เขาจะมีแปะบอกว่ามาจากไก่ตัวไหนของเขาโอ้ยน่ารักจังบ้านสวยมากเลยค่ะ2ห้องนอน1ห้องน้ำ1ห้องนั่งเล่น1ห้องครัวนะคะมีเกมฟรีให้เล่นมีคาราโอเกะให้ร้องนะคะมีบอร์ดเกมมีทุกอย่างเลยบ้านน่ารักมากแล้วก็มันจะมีโซนที่รู้สึกประทับใจนะที่บ้านหลังเนี้ยคือน้องหมามาได้เขามีของเตรียมให้น้องหมาชามข้าวชามน้ำสเปรย์ของเล่นแบบน่ารักมากอะทุกคนเราพักเมืองที่ชื่อว่าเวอร์จินนะคะวันนี้เหนื่อยมากคือเหนื่อยแล้วตั้งแต่เจนแรกนั่นแหละที่บอกว่าแบบยังไม่ดีขึ้นเท่าไหร่เดี๋ยวว่าจะพักผ่อนนะวันนี้ขอปล่อยจอยก่อนเจอกันพรุ่งนี้ค่ะบ๊ายบายค่ะบายมอร์นิ่งค่ะทุกคนนี่คือบ้านของเรานะคะแบบว่าชิลมากอ่ะเนี่ยคือทั้งหลังของเราแล้วเราก็มีให้กินข้าวตรงนี้ด้วยนี่เราจะมาทักทายน้องหมาเมื่อเช้าเพชรออกไปแล้วรอบนึงตอนนี้ทุกคนเพิ่งตื่นก็จะมีเล้าไก่อยู่ข้างในนะอ้าวน้องหมาไม่อยู่แล้วอ่ะเมื่อเช้าน้องหมามาเล่นด้วยตรงนี้2ตัวตรงนี้เป็นบริเวณที่พักของโฮสนะคะข้างในก็จะมีเล้าไก่ที่เรากินไข่แล้วก็น้องหมากัสกับวินนี่เขาเมื่อเช้าเขาอยู่ตรงนี้เขามาเล่นด้วยเขาแบบอยากเล่นกับคนมากแสดงว่าน้องหมาเข้าไปพักผ่อนในบ้านถ้าอยากเล่นต้องทักหาเขาอ้าวหรือเขาพาไปเดินเพราะว่าประตูเปิดอยู่เนี่ยวินนี่ Hi Yeah, Winnie's like, we're training Winnie with chickens, so we keep her divided right now, which is why the fence is, No it feels like you're breaking an enemy. They heard the sounds of Yeah, they like snacks. Do you all want to feed them? Yes. Can I? Yes. Just throw it. You can throw it, but they'll also eat out of your hand. Oh. Hey. อ๋อมันเป็นหนอนอบแห้ง
เฮ้ข้างหลังเราอยู่กันไหมคะ เย้ ก็ตกลงเพนไม่ได้เจ็ตแลกหรอกทุกคนขี้แตกแบบอาหารเป็นพิษนั่นแหละ เพนไม่ได้เจ็ตแลกหรอกเพราะว่าอาการก่อนแรกก็เริ่มสงสัยแล้วว่า มันทำไมวะ ทำไมถึงปวดท้อง ทำไมถึงอ้วน ทำไมถึงมันจะเป็นไข้ แต่ก็ได้มาค้นพบในวันนี้กับอุจจาระที่ออกมา และการแฟลชแบ็กกลับไปว่าปูดองนั่นเองที่เรากินมื้อแรกที่เรามาถึงนะคะ แล้วก็ซุปเต้าหู้ที่มันใส่ซีฟู้ดน่าจะเป็นอย่างนั้นแหละ ก็เริ่มดีขึ้นบ้างแล้วนิดนึงนะคะ ตอนนี้เราก็ออกมาขับรถเล่นกันนะคะเมื่อเช้าเจอโฮสแล้วก็เจอน้องหมาด้วยเขาก็เลยแนะนำที่เป็นเหมือนที่เที่ยวแถวๆนี้สวยมากเลยข้างหน้าชื่อว่าโคลอบเทเลสโรดนะคะก็คือขับรถเล่นได้เดี๋ยววันนี้ขับรถเล่นกันข้างหลังยังอยู่ดีไหมจ๊ะอยู่ดีจ้าทริปนี้ไม่เงียบจ้านี่เพราะเราซื้อไมโครโฟนมาแล้วตอนนี้นะคะการจราจรติดขัดค่ะขับเข้าไปได้ขับช้าๆขับช้าๆน้องเขากำลังเดินมาทางนี้เดี๋ยวเขาก็จะหลีกทางให้เรามันไม่ได้เหยียบรถเราแล้วเดินข้ามไป เหยียบไม่เหยียบไอ้ตีมันเบี่ยงทางอันเนี้ยมันรู้นี่ไงมีคาร์บอยมามีคาร์บอยมาช่วยช้าๆเฮ้ยหน้าขาวอันนี้ทานาคาวันนี้ทานาคาสองตัวทานาคาเพลงทานาคานี่ไฮดูธนาคารรูปตัวนั้นด้วยนะน้องตัวที่นี่แบบอ้วนจังเลยอ่ะเต้านมขาวจั๊วชุดสีอมชมพูโอเคบายบายน้องนี่เขาบายไฮพร้อมไหมจ้าทุกคนพร้อมรุยเรามาอยู่ตรง area ที่ชื่อว่า area 51 เนาะ YANT ยันใช่ไหม flat โฮสที่เราไปอยู่บ้านเขาบอกว่าตรงนี้มันมีความคล้ายมากๆกับ The Wave นะคะที่เราจะต้องกดเพอร์มิทในอีก2วันถัดไปซึ่งให้เข้าได้แค่วันละ16 คนเท่านั้นเขาบอกว่ามาดูตรงนี้เลยถ้าอันนั้นไม่ได้อะอันเนี้ยเขาว่ามันทดแทนกันได้นะแต่ไม่ต้องไปไกลด้วยเพราะขับรถลงมาทางใต้ของแบบว่าเมืองนะคะใต้กลับไปทางตอนตกนิดหน่อยนี่ก็เป็นแถวหน้า Trailhead นะคะเดินเข้าไปทางนี้12 นาทีค่ะไปกันเลยค่ะ Hi นี่ไง Trailhead นะคะมีน้องหมาคอยเฝ้าไอ้น้อง Hi how are you can I pet him เจอน้องหมาอีกแล้ว He's so friendly คือเขาบอกว่าเดินไปประมาณไมล์กว่าๆนะคะไม่ได้ไกลมากเป็นทางตรงๆเดินเข้าไปคืออาการท้องเสียนี่ก็คือต้องแวะจอดตลอดเลยต้องหาที่ปลดทุกข์นะคะทั้งแบบห้องน้ำแล้วก็กลับสู่ธรรมชาติค่ะทรมานมากกันทุกคนเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะคือไปก็แต่งตัวอย่างเงี้ยเพราะมีชุดเดียวมีชุดเดียวเดินไปนี่เปิดเพลงอยู่ปะเนี่ยนี่นะทุกคนรอบนี้เรามีไอเทมด้วยนะคะโชว์หน่อยสิน่าจะเอาไมค์มาด้วยเอาไมค์มาร้องเพลงตรงนี้อะลำโพงแบบ portable นะคะเดินไปเปิดเพลงไปเหน็บไว้กับกระเป๋าได้เลยแล้วก็ไปแล้วก็ดาวน์โหลดออฟไลน์มาแล้วก็เปิดเดินไปก็ไม่เบื่อ
ดีค่ะ แต่ตอนนี้แม่งร้อนมากเลยอะสถานการณ์ตอนนี้ยังพอไหวอยู่นะคะ ยังไม่ได้มีรอบอีกรอบหนึ่ง นี่ไลฟ์อะไรเนี่ย แต่ดูจากแผนที่แล้ว เราเดินมา2 ใน 3แล้วค่ะ จริงมันไม่ไกลแล้วมันก็ไม่มีอะไรเดินง่ายมาก แต่ร่างกายเรานั่นเองแหละที่ไม่ไหว ที่มีอายุมาก ที่มีอายุมากขึ้นและที่แตกนะ รู้เลยนะ เออ เทียบ2 ปีที่แล้วกับตอนนี้ตอนเลขอายุขึ้น 30 นี่ ใช่ไหม การเดินขานี่มันหนักขึ้น ถูกต้อ เขา ง ยังไม่ขึ้น30เขายังเหนื่อยขึ้นเลย โอ้โห สงสัยมันเลข28เป็น29เป็น29แล้วมั้ง รอ30ก่อนเธอแล้วเธอจะรู้ Hey, this might come out as total madness, but just wait. I really need to tell you something. สวยมาก Cause I feel alone in a room, surrounded by people I wanna know. If you're feeling it too, out on the roof, here with you, it all seems so distant. With you, under street lights right next to เอา จะให้กี่ดาวจะให้กี่ดาว วันนี้เพชรจีขอเป็นทีมนั่งรอนะคะ ไม่อยากออกแรงแล้ว เดี๋ยวต้องกลับไปกินเกลือแล้วโอ้ยกลับคืนสู่ธรรมชาติตลอดทางเลยค่ะ ใครเคยมีเหตุการณ์แบบนี้กันบ้างไหมคะ มีเป็นคนเดียวหรือเปล่าที่เป็นแบบนี้ น้ำปูกิมจิ everything is alright. เป็นไงบ้างจ๊ะเทรลนี้ เหนื่อยหลังจากไม่ได้เดินนาน จริง มันดูไม่มีอะไรเลยนะ แต่เราทำไมเดินกันไม่ไหววะ คือไม่ใช่เทรลไม่มีอะไรนะแบบทางเดินง่ายมาก ใช่ แต่เราเองที่ไม่ไหวนางพลอยเธอยังอยู่ไหมจ๊ะพบกับไปไหนไมตี้ตีนผี ตอนนี้เข้าสู่ช่วงไมตี้ตีนผีนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปขับรถต่อใช่ไหม ขับรถต่อ ATV โอเค ไมตี้เลยต้องตีนผีนิดนึง ไม่รู้ว่าตีนผีเพราะว่าเพชรต้องแวะเข้าห้องน้ำระหว่างทางหรือเปล่า เด้งเหลือเกิน ยังพูดไม่ทันขาดคำว่าขอให้ทริปนี้ราบรื่นยางรั่วหรอยางรั่วหรอทุกคนแถวๆนี้ ภาวนาให้รอบนี้ผ่านไปได้ด้วยดี แต่เราซื้อประกันกันแบบว่า full coverage ใช่ไหมคะ ใช่เขาเรียกว่าติ๊กออปชั่น ติ๊กออปชั่นติ๊กทุกตัวมันขึ้นเตือนในรถเลยว่ายางจาก 36 มันลดลงอย่างชัดเจนจนประมาณ 28 มันขึ้นเหลืองเลยตอนนี้เลยต้องมาจอดที่สถานีดับเพลิงนะคะ เดี๋ยวอาจจะต้องเปลี่ยนยางเองก่อน ตอนนี้กำลังหาวิธีต่อแม่แรงอยู่นะคะ มันคือรุ่นเดียวกันเลยเหรอในวิดีโอโอ้ทำไมเอาออกไปได้ดีที่มากับตี้ไม่งั้นพวกเราก็รถไซแอสซิสแตนต์เลยถ้าไม่มีเยตี้เราจะทำยังไงพลอยช็อกก่อนหนึ่งต้องช็อกก่อนหนึ่งงงก่อนหนึ่งโทรหาความช่วยเหลือแล้วเราก็นั่งเฉยๆนั่งจิบน้ำรอความช่วยเหลือจริงเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่ามันมีรอยตรงไหน นี่ตรงนี้แหละลมมันมาจากตรงนี้ นี่ รูมันเล็กนิดเดียวเอง รูนิดเดียวเองอะแต่ลมออกแรงมากเจอแล้วตรงนี้ เอาพัตเตอร์แปะ คุยเสร็จผมเปลี่ยนยางเสร็จแล้ว ฝ่ายประสานงานยังประสานงานอยู่นะคะจนฝ่ายเปลี่ยนยางเอาล้ออะไหล่ใส่เข้าไป เอาพัตเตอร์แปะได้ป่ะรูมันเล็ก เอาพัตเตอร์แปะได้ปะวะเธอเล่าสิเพราะว่าอะไรเราถึงเจอเหตุการณ์นี้เพราะมันเคยไปแกล้งเพื่อนโดยการปล่อยลมยางเพื่อนเนี่ยเหตุการณ์นี้มันเกิดซ้ำแล้วซ้ำอีกเหมือนเป็นกำตังสลบที่ไม่จบไม่สิ้นเย้เย้นี่มันก็เลยต้องซ้อมทำไว้เผื่อกำตังสนองแล้ววันนี้ก็ได้ทำอีกแล้ว ให้ช่วยอะไรป่ะจ๊ะ ช่วยอยู่เฉยๆ ตอนนี้ขับมาสนามบินนะคะมาเปลี่ยนรถแล้วค่ะ ได้รถคันใหม่แล้วนะคะ
อ้าวโคศกรายงานสิคะ ก็ตอนนี้นะคะเรียบร้อยแล้วค่ะ โทรมาแจ้งเขาเรียบร้อยแล้วว่าขอเปลี่ยนรถแล้วเขาก็ให้เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วก็เลยรู้สึกว่าโชคดีมากเพราะเอาจริงตอนนี้คือรถอย่างสกปรกแล้วเราก็กำลังคิดว่าแบบมันสกปรกมากไม่อยากนั่งซ้อนแล้วแต่ว่าโชคดีตอนนี้ได้เปลี่ยนรถคันใหม่ใสสะอาดมากก็รู้สึกว่าดีมากเลย ได้ค่ะ กลับมาหารถคันเก่าว่าไงนะตี้โคศกรายงานต่อสิ ขณะนี้นะคะเรากำลัง โอ้ยเธอฉันปวดอึอีกรอบเธอ เป็นพิธีกรภาคสนามนะคะมาแทนคุณไปโดนเพราะว่าคุณไปโดนติดภารกิจด่วนด้านห้องน้ำนะคะต้องรีบวิ่งไปแล้วค่ะตอนนี้ก็ย้ายสัมภาระเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะมาเชิญชมรถใหม่กันค่ะไปค่ะให้เดินเรื่องค่ะเซมไซส์กับ Toyota 4Runner แต่จะเบาะหลังดูนั่งสบายกว่านะคะได้รถใหม่สะอาดใหม่หมดจดแล้วก็ทิ้งกล่องออกอายแล้วก็ดูไก่ไว้ในรถค่ะล้อเล่นนะคะแค่ทิชชู่ที่เช็ดนิ้วเท่านั้นเองเตรียมพร้อมกับการเดินทางครั้งใหม่ด้วย Toyota Hilux 9เจอกันค่ะ Spinning like a broken record. For a player, you don't know that many major chords. We hang out and then you get bored. And you leave me here like I'm your landlord. You come back and say, I'm sorry, boo. And I know you never mean it, 'cause you nothing like ส what. วัสดีจากเมืองสปริงเดลค่ะทุกคนตอนนี้เที่ยงครึ่งนะคะ ทัวร์ของเราก็คือเน้นออกสายค่ะ ไม่เน้นออกเช้า ออกสาย เน้นออกสายค่ะ เน้นออกสายได้ยินไหม ไม่รีบนะคะ ตอนนี้อยู่เมืองสปริงเดล ตก2 ทุ่มเลย ใช่เราไม่ต้องรีบไง คือไม่ได้มีอะไรมากครับผมแค่วันแรกมีคนบอกว่าบ้านเราไม่เที่ยวเกิน 10 โมง บอกว่าถ้าทำตัวแบบนี้บ้านเราไม่วันหลังไม่ต้องมากับบ้านเรานะวันแรกออกจากบ้านบ่ายครึ่ง ก็เห็นตี้เหนื่อยไง ประตูตอน10 โมงมาแม่งเหนื่อยไปหมดเลย นั่นแหละทุกคนเดี๋ยวเราก็จะไปไซออนเนชั่นแนลพาร์คกันนะคะวันนี้เป็นอะไรที่เพชรแบบตื่นตาตื่นใจแล้วก็ตั้งตารอมาก แต่ร่างกายเพชรไม่พร้อมเลยทุกคนจากเพชรอาหารไปผิดหนักมากเมื่อคืนเพชรก็สูญเสียอิเล็กโทรไลต์แล้วก็น้ำไปอย่างรุนแรงเลยนะคะพูดจริงๆว่าวันเนี้ยไม่รู้ว่าไหวหรือเปล่า แต่ว่าก็เอาเท่าที่ได้นะคะ Seems we got stuck in a daydream. Going blind is following the routine. What if we just stop for a minute and breathe? Why we're all struggling upstream and fighting for a get rich quick scheme? What if we forget about the ones that เทรลที่วันนี้เราจะเดินคืออะไรกันคะทุกคน Angel Landing แต่เพชรน่าจะแลนดิ้งก่อนนะคะ Landing ก่อน Angel ใช่แลนดิ้งก่อนแองเจิลซึ่งบอกเลย ประมา ว่า ณ7-8เทรลว่า ใช่ มันจะมีหลายสต็อปให้สต็อปอยู่เพชรก็เลยคิดว่าอุ๊ยเดี๋ยวค่อยพูดต่อจะให้ดูวิวข้างหน้าสวยมากวิวดีสุดๆเลยค่ะทุกคน คือตรงเนี้ยอยู่ท่าหินแดงอ่ะมันสวยไปหมดเลยแบบเทรลนี้เป็นเทรลที่ฮอตฮิตมากที่สุดเลยเนาะของไซออนซึ่งการที่เราจะมาได้เนี่ยเราจะต้องลอตเตอรี่นะคะ ก็คือเขาก็จะให้เราอะไปลงทะเบียน1 วันก่อนที่จะมานะคะในเว็บไซต์เขาตอนเที่ยงคืนแล้วบ่าย3เขาก็จะแจ้งผลว่าเราจะได้หรือว่าไม่ได้นะซึ่งว่าครั้งแรกเราก็ไม่ได้ไปแต่ครั้งที่2ตีกับไอพลอยมันได้ เราก็เลยได้มานะคะ ไม่งั้นก็คือไปไม่ถึง Angel's Landing นะคะเพราะว่าเข้าไม่ได้แต่บางคนเราไปอ่านใน All Trail เขาก็บอกว่ามันไม่เห็นมีคนตรวจเลย คนไม่ตรวจ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพอร์มิทนะคะที่จะได้เขาก็จะมีให้เราเลือกได้7ช้อยต่อ1ครั้งก็คือจะมีก่อน9 โมง 9 โมงถึงเที่ยงแล้วก็หลังเที่ยงซึ่งเราเลือกหลังเที่ยงจ้าเพราะว่าพระอาทิตย์ตกตั้ง2 ทุ่มไม่ต้องรีบด้วยนะคะเพราะสภาพร่างกายเพชรก็ไม่ค่อยไหวเหมือนกันค่ะทุกคนก็ถ้าเพชรไปไม่ถึงก็ฝากคนอื่นไปต่อแล้วกันนะคะวันนี้ได้ฮะ แล้วมันก็ต้องถืออยู่นะ มีไกด์คนไหนเขาไม่ไปกับลูกทัวร์บ้าง ก็ทิ้งลูกทัวร์ไปนั่นแหละเชื่อว่าลูกทัวร์ทำได้ดีกว่าหัวหน้าทัวร์เดี๋ยวจะฝากกล้องไปนะก็จะเข้า National Park นะคะแล้วก็ต้องมีค่าเข้าหรืออย่างเราเนี่ยเราก็จะซื้อเป็น Annual Pass ไปเลยมันก็จะได้ทุกพาร์คในอเมริกาเลยเป็นเวลา1 ปีราคาเท่าไหร่วะจะ50
ไม่ได้แพงเนอะเพราะว่าเข้าพักหนึ่งก็ประมาณ30แล้วอะ2 พักเป็นต้นไปก็คือคุ้มแล้ว เพราะว่ายังไงมันเกินแน่นอนเวลามาเที่ยวมันเก็บได้ 1 ปีนะคะ ใช้ได้2 ลายเซ็นด้วย เหลือจากปีที่แล้วมาทันเวลาพอดี โอ้ยวิวสวยมากแค่รถติดก็วิวสวยแล้ว มาถึงไซออนเรียบร้อยค่ะทุกคนเรียบร้อยเย้พร้อมโปรยวันนี้อากาศดีมากๆนัชชาคัลเลอร์ฟูลสุดๆ ตอนเข้ามานะคะเราก็จะได้พวกอินโฟเมชันที่เป็นแบบใบปลิวของพาร์คด้วยใบนี้ก็จะเป็นเทรลที่มีในพาร์คนะคะเขาก็จะแบ่งเป็นง่ายปานกลางแล้วก็ชันมากนะคะซึ่งตูเลือกอันชันมากค่ะวันนี้ อันที่ยากที่สุดนะคะเลยสภาพร่างกายที่แบบว่าไม่เต็มร้อยให้ค่ะ50%ไม่รู้ถึงหรือเปล่าที่ไซออนเราต้องจอดรถที่ Visitor Center แล้วก็นั่งชัตเตอร์บัสขึ้นไปหน้าเทรลนะคะ yeah see you เอาจริงตอนแรกบอกเนี่ยตั้งใจคิดมาเลยนะฉันต้องถ่ายสวยๆฉันต้องเดินเท่ๆสรุปคือตุยไม่รอดไม่รอดตั้งแต่ก่อนมาเลยเป็นกำลังใจให้เพชรด้วยนะคะทุกคนคลิปนี้สาระอาจจะไม่ค่อยมีเน้นดูวิวไปละกันนะคะสวยมากจริงๆนี่แอบมองเธออยู่นะจ๊ะอีกตัวจะนี่ไงแอบมองเธออยู่นะจ๊ะโชยุเขียวเอื้องนี่คือไซออนแคนยอนนะคะจะต้องไฮอันนี้ไงคือความสตีปช่วง3-4 ไมล์สุดท้ายนะแล้วก็ไปถึงปลายที่ต้องจับโซ่ฉันไม่รู้ฉันจะไหวหรือเปล่าแต่ฝากความหวังไว้ที่พวกเธอไม่ไหวนี่ไงไอตี้ไงไอตี้โกความสุขหนักที่สุดหนักกว่าเรานัชชาเดินคนเดียวที่ไปถึงลุยนัชชาเกิดมาลุยโอเคนี่เป็นรูทของชัตเตอร์บัสนะคะเราอยู่ที่เบอร์ 1เดี๋ยวเราต้องไปถึงเบอร์ 6ใช้เวลาเดิน1 ชั่วโมง 50 นาทีตี้เราขอขี่หลังนะมาถึงเดินกลับมาตรงนี้หรอใช่ชิวเธอจะไปถึงปลายใช่ไหมยังสงสัยในตัวเองเหมือนกันกลัวเป็นคนกลัวเวลาตื่นเต้นร้องมือเหงื่อออกก็เลยกลัวก็เป็นโกเต็กว่ะเอ้าก็เดี๋ยวเหงื่อออกหรือว่าอะไรมันจะได้ไม่เปียกเพื่อความเท่หมวกฉันนะเดี๋ยวเขาไม่รู้ว่าโกเต็กทั้งตัวฟิชเชคหมวกเบอร์ตันอัเทอรี่ยี่ห้ออาดิดาสลูลูเลมอนอะไรนะโคลัมเบียเป้อัเทอรี่ถ้าเปิดมาข้างในอาโลหมดแล้วจ้าอีสิอีแว่นเจนทอมอนสเตอร์ Gonna pack my bags up, walk out the door. I won't be back. You'll see me no more. No, no. พร้อมไหมคะพร้อมจ้าไปค่ะก่อนจะได้เริ่มเดิน13:40ค่ะนี่นะคะ Angels Landing Hikers ต้องมี print หรือดาวน์โหลด permit นะคะแล้วก็ ID ด้วยนะคะเอา ID มาใช่ไหมจ๊ะคือเขาบอกว่าอาจจะขอสุ่มดูตามทางนะเรนเจอร์จะขอดูได้ทุกเมื่อทุกคนก็ไปค่ะจริงๆที่นี่รู้สึกเหมือนโยเซมิตี้แต่หินคนละสีเนาะแดงกว่าที่นี่แดงโยเซมันจะเป็นหินสีเทาๆเนาะซึ่งเขาบอกว่ามันเกิดจากการไอแคนยอนเนี่ยมันเกิดจากการ erosion มาเป็นเวลา few million year ประมาณ 2-3 ล้านปีแล้วก็สีต่างๆมันเกิดขึ้นจากมิเนอรัลนะคะซึ่งส่วนมากจะเกิดขึ้นเพราะไอรอนน้องคือคนหรือหมาวันนี้ฟ้าสวยมากวันนี้เป็นวันที่ถ้าดูในพยากรณ์คือวันนี้ซันนี่อยู่วันเดียวนอกนั้นจะเป็นวันที่มันคลาวดี้นิดหน่อยเราก็เลยโชคช่วยเริ่มแล้วตรงนั้นตูจะไหวไหมจ๊ะตอนนี้นะไม่ได้เป็นปัญหาเรื่องอาหารประเภทอีกต่อไปเป็นปัญหาเรื่องประจำเดือนแล้วเห็นคนเดินอย่างนี้แหละเราไอตีเลี้ยวขวาเลยเห็นแค่มองขึ้นมาอย่างนี้คนเดินไปเลี้ยวขวาดีกว่าไม่ไปทางนั้นเราต้องเลี้ยวขวาไปAngels Landing ไปนู่นใช่จะลงถูกหรือผิดโอเคจำได้ว่ามันเห็นช็อตหนึ่งที่เห็นคนอยู่ข้างบนแล้วไปกลับ2.5 ไมล์นะคะพร้อมค่ะดูเหมือนไม่เยอะนะดูเหมือนไม่เยอะทุกคนเราจะบอกว่าระยะทางเนี่ยมันไม่ได้เป็นการบ่งบอกว่ามันจะเร็วหรือจะช้านะความชันต่างหากที่มีผลเป็นไงกันบ้างทุกคน
ชันนิดนึงแต่ว่าทางดีเนาะเขาทำ ทางดีมาก ใช่ แต่ว่าตรงหลังๆเริ่มชันขึ้นเรื่อย ไม่รู้ว่าต่อไปจะเป็นยังไง ๆนู่นคือฮาร์ฟเวย์ น่าจะเป็นฮาล์ฟเวย์นะคะ ยังไม่ถึงไหนเล ตร ย งนั้นนะมองเห็นคนเดินซิกแซกกันอยู่ อย่างเยอะ เขาทำได้เราก็ทำได้ หรอ ใช่ไหม ไม่รู้ เธอทำได้ น้ำให้หน่อย ฮะ หยิบน้ำให้ อยู่ไหนอะ ในกระเป๋า ตอนนี้กำลังกินป๊อปคอร์นอยู่นะคะทำมาจากบ้านเดินมาครึ่งชั่วโมงหมดแรงแล้วเดี๋ยวคอนก่อนไม่เป็นไรเรามีเสบียงนี่ดูวิวตอนนี้นะคะยิ่งสูงยิ่งสวยวู้ฮู้แล้วตรงนี้มีลมด้วย Just one glass in, you're already on my mind. When it gets late, I always realize that I need you. Are you thinking about me tonight? หมดแรงจริง ตอนนี้เดินเข้ามาในซอกหินแล้วนะ ที่มีเห็นสูงๆเดินเข้ามาถึงข้างในเราไม่น่าเชื่อว่าจะทำได้แต่ว่าไม่ไหวเรามีเวทไวท์พร้อมทุกคนแวะเติมพลังก่อนจะต้องเดินขึ้นซิกแซกอีกรอบ เป็นจำนวนการซิกแซก21 ครั้งจะถึงท็อป แล้วก็จะถึงคือซิกแซกอันนี้จบแล้วก็ถึงอังเจิลแซนดิ้งแล้วใช่ไหม ไม่ถึง ปากถึง ถึงไม่ถึงปากทางใช่ไหม ปากทาง ถึงก่อนที่ก็คือเป็นฮาล์ฟเวย์ที่เราจะต้องไต่โซ่ใช่ปะ ใช่มันจะเป็น เอาไปนว่าสำหรับฉันถึงตรงนั้นฉันพอใจแล้วถ้าฉันไปต่อไม่ไหวฉันก็จะค่อยๆลงรอเธอตรงนั้นละกัน แต่ว่ามันไปต่ออีกเขาบอกว่าแค่ควอเตอร์ไมล์ แค่ควอเตอร์ไมล์ใช่ คือมันไม่ได้ยากแต่เขาบอกว่ามันแค่แบบ แต่เรามีเพอร์มิทแล้วนะเจเพจปกติคนเขาไม่มีเพอร์มิทกันนะ ก็ใช่ไงแต่ทำไมร่างกายฉันมันต้องหมดแรงขนาดนี้ โอเค เป้าหมายคือขึ้นไปเข้าห้องน้ำตรงนั้นสำหรับฉัน อาหารที่คนอื่นกินก็กินไม่ค่อยได้นะทุกคนพอกินไปแล้วแม่งโคตรเสี่ยงเลยอะเป็นไงบ้างแซนด์วิชขนมปังดูดีมากเลยนะแต่สำหรับฉันนั้นได้แต่มองตาปิดๆแต่อย่างดีนะคะว่าวันนี้ลมมันดีมากอากาศมันดีมาก คือบอกเลยว่าถ้าสภาพร่างกายพร้อมเนี่ยสู้ตายแน่นอนอุตส่าห์ฟิตมาจากเมืองไทย Too damn late to reply, so I lost my place. Yeah. Ooh, ooh, ooh. 225. Lucky stars on a cheap visit price. For this guy, he's giving me. 0.5 ไมล์เท่านั้นจะถึงแล้วตอนนี้เรามาถึงเวสต์ริมเทลแล้วนะคะ ถ้าไปเวสต์ริมสปริงตรงไปนี่ก็คืออีก 3 ไมล์อีก 0.5 แค่ 0.5 เท่านั้น Killer bass, yeah. It don't matter. I'm still amazing. I'm free. See you. นี่นะคะเดี๋ยวต่อไปเราจะฝากกล้องไว้กับนัชชาแล้ว ทุกคนเราจะไปกันสุดไหมวะ สุด จริงเหรอ ลุย ลุยเหรอ โอเค To let it go. Oh, the stars landing. ยังพอไหวอยู่ ขอน้ำหน่อยกลัวจะเพชรใจหน่อยทุกคนเดินช้าๆทรายบางทีมันลื่น ใจเย็นๆแบบว่า นั่งพักก่อน ใจเย็น ใจเย็น ทุกคนเราตัดสินใจกันว่า พอแล้ว ตรงนี้ก็คือ Halfway Angel Standing แล้วนะคะ ซึ่งเราว่าวิวไม่ได้ตัดจากข้างหน้าขนาดนั้นแล้วแหละ เพราะว่านี่ดูนี่นะ ถ้าสมมติว่าไปต่ออะต้องเดินลงข้างล่างแล้วก็ขึ้นไปตรงนั้นอีกแล้วแบบมัน กว่าจะเห็นวิว กว่าจะเห็นวิว ต้องขึ้นไปเลยเพราะมันอยู่ข้างหลังเขาแล้ว แต่คือเชื่อว่าถ้าเดินไปเรื่อยๆมันไม่ได้ดูน่ากลัวหรอกเพราะว่าเราอยู่ตรงนั้นนะแต่ถ้าเรามองไปตรงนี้มันก็แอบเสียวอยู่แล้วมุมตรงนี้สวยเนาะ แค่นี้ก็โอเคแล้วอะ โอเค 'Cause it looks like you're a fallen angel. And wherever you have been now, baby, I don't wanna know.
นะอย่าเพิ่งหันมาอย่าเพิ่งหันมานะฉันจะเอามุมแบบหันหลังแป๊บนึงชอบชูมือดิไปได้เนี่ยโชว์มือดิชูมือทั้งสองคนชูมือมีแววเย้ตรงนี้โคตรสวยเลยจะร้องไห้แต่ตอนขึ้นมาแล้วกลัวน้ำตาคลอโอ้ยตายฉัน I'm driving, you're smiling, just really doing nothing. That's the thing I like about you. On the highway, it's our way, Route 66, and we keep on driving. We just do what we wanna do. Yeah, no, nothing's complicated with you. Hey, playing songs on the radio, sing along to the words that we don't know how. Brings out the wildness. Let's just run away. Yeah, I could drive the whole along. Being with you is like being on the rodeo highways. Brings out the wildness. I got a little crush on you. นั่นแหละทุกคนทั้งหมดของทริปนี้ก็เพื่อภารกิจนี้นั่นแหละเนอะที่พวกเราตั้งหน้าตั้งตาเตรียมตัวกันมาอย่างยาวนานและที่เพชรจะต้องแบกสังขารตัวเองให้มาถึงตรงนี้ให้ได้ เก่งมาก เพื่อ นี่ก็ ที่เรา อุต จะ ส่า ต้อ ห์ ง แบก ถ่าย มาสคาร่าแบกบรัชออนแบกที่ดัดขนตาอายไลเนอร์ลืมไปว่าเหมยตูทำได้แบกมายัง บายบายค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ มันไม่ยากอย่างที่คิดพอลงมาก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นแต่ก็น้ำตาคลอเพราะกลัวความสูงแต่มันไม่ยากอย่างนั้นนะ เป็นไงคะภารกิจสำเร็จแล้ว สำเร็จแล้ว หมดแล้วพอแล้วไม่ทำอะไรแล้ว คืนนี้นอนหลับแล้ว ไม่หลับแล้วไม่ตื่นหายตื่นเต้นแล้ว คืนนี้ไอตี้กลคนแรกความกังวลได้หายไปแล้ว Come a little closer. I wanna dance with you. Everything's moving slower. I don't know what it is you do. It's what you're doing, making me feel like I'm falling. And when you're moving, I can hear my calling. There's no one else here that I see but you. I'm in love. ตอนลงง่ายมากเลยค่ะเพราะว่าทางมันดีแล้วมันก็เขาทำทางดีมีคนกำลังวิ่งกันปุ๊บเลยลงคือเร็วมากชิลมากตอนลงแต่คืนนี้ว่าจะกินอาคอกเซียเลยค่ะแล้วนอนเลยพรุ่งนี้จะไม่รู้ขาจะขยับได้หรือเปล่าโดยรวมเพชรว่าเอวนี้ทางดี
คือเราอ่ะเหมือนอ่านมาเยอะแล้วก็คนบอกเฮ้ยมันยากมันน่ากลัวมันอันตรายอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าส่วนตัวนะมันโอเวอร์เคลมไปนิดนึงแบบเรารู้สึกว่าที่เคยไปที่อื่นมา阿拉斯加อะไรพวกนั้นยากกว่านี้อันนี้ทางดีแต่ชันตรง Angel Landing อะค่ะอันตรายไหมอันตรายเพชรว่าต้องเลือกวันที่อากาศดีอย่างเช่นวันนี้ที่ไม่ได้มีลมแรงหรือปัจจัยต่างๆที่จะทำให้ร่วงได้เพราะตรงนั้นคือแบบโซ่ก็แข็งแรงมากๆนี่ตอนนี้ก็คือลงไปเรื่อยๆเลยจ้าเร็วมากค่ะกลับเจอกันเทรลเฮดค่ะ I remember when we used to be in love and we thought that nothing could ever keep us from partying, leaving this romance behind. But now you're gone and all I have is time. กลับมาถึงจุดเริ่มต้นกันแล้วค่ะทุกคน เป็นยังไงกันบ้างแย่เลย ไม่ได้ยากอย่างที่คิด ไม่ปวดขาจริง ปวดแล้วนะคะตอนนี้ เดี๋ยวก็ต้องไป stretching ก่อน เดี๋ยวว่าจะนั่งรถวนใน National Park ดู แต่ละจุดอีกที ตอนนี้คืออากาศกำลังดีเลย6:30วิว แล้ว ดี หลังจากนี้ก็ไม่มีเดินที่ไหนแล้ว กดระวังเรียบร้อย กดะวัง แค่สำหรับทริปนี้ Drifted so far apart, and I know we both made a brand new start. I saw you walking, I'll never forget. ฮูดูอ่ะคือทั้งหมดแบบว่าฮูดูคือลักษณะหินที่เป็นแบบนี้ แต่นี่มันเป็นแลนด์มาร์คที่เขาตั้งให้ว่า Tortimer ต่อไปจะเป็นไอ้พลอยคำ